ไม่ต้องไปสนใจว่าไม่กังวลไม่ช่วยอะไรอันนั้นไม่ดีอันโน้นไม่ดีเอาทั้งตัวและหัวใจคนเลวคนดีก็เจอเรื่องร้ายแรงจะเครียดทำไมก็ยิ้มเข้าไว้ก็ฟังดีๆทุกคนเคยหมดจากที่มีเงินเป็นกองตอนนี้อะไรที่ทนได้ก็ทั้งหมดเอาล่ะในสัตว์จะทำอยู่ก่อนหนึ่งที่พอบอกให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ใช่ขอเอียงวันไหนที่เครียดกังวลกังวายกังวลใจหากคุณไม่สบายใจก็แค่ไปแดน on the floor ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาความเครียดไปโยนคลองแล้วบอกมือเสียบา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 ย goodbye